ตูมเศรษฐกิจพึ่งพาปลูกกล้าดำนากันได้ทั้งปีแหล่งน้ำแหล่งปลาก็มากมีอยู่ดีกินดีอุดมสมบูรณ์เศรษฐกิจเพิ่มพูนพึ่งพาอาศัยกันรวมทำบุญทำทานเบิกบานหัวใจมวนซื่นงานออกพรรษาพี่น้องก็มารวมไหลเรือไฟขบวนแห่ก็ดูสวยงามเยาวชนล้นลามผู้นำก็ร่วมใจสาวหนุ่มลอยกระทงเสียงทายฝากสัญญาไว้กับแม่คงคาสนุกเฮฮาชมแข่งเรือยาว
ในที่ที่รอด5 ทุ่ม 6 ทุ่มแต่ขบวนเราเนี่ยถ้าเอาตรงนี้ออกได้เพราะว่าตรงนี้ลำบากสำหรับคนที่จะเอารถแพขออนุญาตพี่น้องเนาะขออนุญาตตอนนี้ผมจะให้ขบวนที่1ก่อนเดี๋ยวจะได้เปิดให้พี่น้องเคลียร์ไล่ที่ได้นะครับกติกาสำหรับขบวนกลองนะครับฟ้าได้ขบวนกลองนะครับมันมีคะแนนสี่นะครับกลองเงาในขบวนในบนตั้ง6 ลูกนะครับเมื่อว่ากลองเงาจะของ6 ว่านางรำขบวนหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า20นะครับนั่นคือกำหนดนะครับในนี้มาอบตมาบอกว่า20อยู่จะมาประวัติขอแป๊บหนึ่งนะครับผมก็พยายามว่าอบตเป็นมีส่วนร่วมนะครับที่ว่าใจกว้างนะครับเป็นประมุขนะครับเพราะว่าคะแนนสุดท้ายคือตรงนี้แล้วก็สำหรับขบวนนะครับก็มีความสวยงามมีความพร้อมเพรียงมีจังหวะดนตรีจังหวะกลองและวัสดุไม่ตรงตามที่ทางคณะกรรมการกำหนดนะครับแล้วก็ลูกสาวหล่านางนพมาศฟังแล้วลูกคะแนนคะแนนสำหรับนางนพมาศนะครับสำหรับกระทงนะครับรางวัลกระทงการประกวดความสวยงามนะครับกระทงนี้ก็มีกระทงที่สื่อความหมายได้ดีมากนะครับสื่อความหมายกรรมการมันจะเบิ่งดอกว่าสื่อความหมายได้จังไหนรูปทรงนะครับแล้วก็ความสวยงามความประณีตความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ความถูกต้องตามเกณฑ์เรามีเกณฑ์นะครับเกณฑ์ของเราก็คือใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติมากนะครับว่ามันมาเอามาเลยแบบมีตะฟุ้มมีตะยังหลายมีตะพลาสติกงับติดตายต้องมาก็บ่ได้ทาง103.75นะครับเป็นการนำโดยคนรูปหล่อเอาภัยทูลนะครับที่ตั้งกล้องอยู่ทางด้านหน้าเนี่ยอันนี้กล้องอินเทอร์เน็ตนะครับท่านสามารถรับชมได้ทั่วโลกนะครับอยู่บ้านไม่มาก็ได้นะครับถ้ามีอินเทอร์เน็ตก็เปิดดูได้นะครับตอนนี้กำลังถ่ายทอดหมู่ที่4นะครับหมู่ที่4เชิญครับอย่าให้เสียเวลาในการตั้งขบวนนะครับเชิญครับหมู่ที่4เป็นของ